การกลับมาพร้อมกันทั้ง6คนเลยทีเดียวค่ะสำหรับ New Country ที่มาพร้อมกับเพลงใหม่ชื่อแปลกอย่างแรดตึ้งซึ่งที่มาของชื่อเพลงนี้มาจากจังหวะของกลองแต๊กที่ใช้เดินสวนสนามแถม MV เพลงนี้ยังทำออกมาในสไตล์คาร์นิวัลที่ขนมาทั้งเครื่องเป่าและแดนเซอร์หลาย10ชีวิตไปติดตามสีสันสดใสและความสนุกสนานของ MV เพลงนี้กันได้ทาง YouTube Grammy Go Official ค่ะยังคงแน่วๆกับการทำเพลงอกหักเจ็บช้ำต่อไปเพราะ Yesterday กลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่อย่างลืมไม่จริงที่อัดนักร้องนำอยากได้เพลงเจ็บปวดแบบยุคเก่าตามสไตล์ของพวกเขาเพื่อทวงบัลลังก์เจ้าพ่อเพลงเจ็บจากแฟนๆใครที่เสพติดความเจ็บปวดไปติดตาม MV ที่มาในคอนเซ็ปต์โรคไม่ลืมทาง YouTube Genie Rock กันได้แล้วนะคะ